การละครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายคนหนึ่งเขาเป็นลูกของเศรษฐีผู้มีอันจะกินและมีกิจการใหญ่โตเศรษฐีรักลูกชายของเขามากไม่ว่าเด็กชายอยากได้อะไรเศรษฐีก็จะตามใจอยู่เสมอไม่เคยขัดกับข้าวอร่อยไหมลูกอร่อยมากเลยครับอร่อยก็กินเยอะๆเลยนะท่านพ่อครับข้าอยากได้ของเล่นใหม่ๆได้สิเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวร้านของเล่นกันอยากได้อะไรก็เลือกเอาเลยชัยโยท่านพ่อใจดีที่สุดเลยคุณชายยอดนักธุรกิจหลายปีผ่านไปเด็กชายก็ได้เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มเศรษฐีได้ส่งลูกชายไปร่ำเรียนที่ต่างเมืองจนเมื่อชายหนุ่มสำเร็จการศึกษากลับมาบ้านเขาก็อยากจะใช้ความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาให้เกิดประโยชน์เขาจึงเข้าไปเอ่ยกับพ่อของเขาว่าท่านพ่อข้าอยากใช้ความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาช่วยบริหารกิจการของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างนั้นหรือก็ดีสิเช่นนั้นข้าจะให้เจ้าทำงานเป็นหัวหน้าคนงานก่อนก็แล้วกันนะท่านพ่อแต่ข้ามีความคิดดีๆที่จะปรับปรุงกิจการของเราหลายอย่างเพื่อให้ทันสมัยและเป็นที่เลื่องลือมากกว่าเดิมไหนลองว่ามาสิชายหนุ่มจึงได้เสนอความคิดโครงการของเขาให้พ่อของเขาฟังแต่เมื่อพ่อของเขาได้ฟังแล้วกลับตอบกลับมาว่าเป็นอย่างไรบ้างครับท่านพ่อให้ข้าดำเนินการตามแผนการที่ข้าวางไว้เลยไหมยังหรอกข้าว่าที่เราเป็นอยู่ก็ดีอยู่แล้วมิเห็นจะต้องสิ้นเปลืองเงินทองอย่างที่เจ้าว่ามาเลยสิ่งที่เจ้าว่ามามันก็ดีแต่มันมิคุ้มสิ่งที่ดีมันจะมิคุ้มได้อย่างไรจากที่ข้าร่ำเรียนมาทำให้เห็นว่าธุรกิจที่เราทำอยู่ยังขาดสิ่งที่ควรจะทำอีกเยอะเลยหากเราทำทุกอย่างให้ได้ตามตำราย่อมทำให้ธุรกิจของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนเจ้ายังมิรู้จักยุทธจักรอย่างลึกซึ้งพอข้าจึงให้เจ้าทำงานในตำแหน่งที่มีสูงมากไปก่อนอย่างไรล่ะค่อยๆเรียนรู้งานให้กระจ่างแจ้งเสียก่อนแล้วค่อยคิดการใหญ่ชายหนุ่มเมื่อได้ฟังดังนั้นก็เกิดความขุ่นเคืองใจเป็นอันมากด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจเขาจึงไม่อยากที่จะทำงานในกิจการของครอบครัวอีกต่อไปวันหนึ่งชายหนุ่มจึงได้เข้าไปหาพ่อของเขาเพื่อจะขอเงินทุนไปทำกิจการเป็นของตนเองแทนท่านพ่อข้าว่าข้าจะขอทำธุรกิจตามเส้นทางของข้าเองจะดีกว่าเจ้าไม่อยากช่วยพัฒนากิจการของเราต่อไปอีกแล้วอย่างนั้นหรือก็ข้าเสนอความคิดอะไรไปท่านพ่อก็ไม่เคยยอมรับความคิดเห็นของข้าเลยสักทีแล้วข้าอยู่ไปจะมีประโยชน์อันใดเช่นนั้นเหตุใดจึงมีค่อยๆเรียนรู้จากธุรกิจของเราไปสักระยะก่อนให้มีประสบการณ์ให้เชี่ยวชาญสักหน่อยถึงค่อยคิดการใหญ่ข้าร่ำเรียนมาหลายปียังจะต้องให้เรียนรู้อะไรอีกอย่างนั้นหรือเช่นนั้นดูท่าแล้ววันนี้เจ้ามาเพื่อจะขอเงินไปลงทุนทำธุรกิจสินะใช่ครับในฐานะที่เป็นพ่อลูกข้าจะให้เงินเจ้าไปทำทุนก็ได้แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าจะได้แค่เพียงครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นหากทำกิจการแล้วเกิดเจ๊งขึ้นมาแล้วก็จะไม่ได้อีกแล้วข้ามั่นใจว่าไม่มีทางเจ๊งอย่างแน่นอนเพราะข้าได้วางแผนการทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีแล้วข้าจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยให้ท่านได้ดู
และแล้วเศรษฐีก็ได้ให้เงินชายหนุ่มไปเป็นทุนตามที่ขอแต่ชายหนุ่มก็ยังสงสัยว่าเหตุใดตั้งแต่ข้ามาช่วยท่านพ่อทำธุรกิจท่านพ่อจึงมิค่อยโอนอ่อนผ่อนตามข้าเหมือนเมื่อก่อนเลยนะเมื่อก่อนมิว่าข้าจะขออะไรก็ตามใจหมดแต่เดี๋ยวนี้อะไรก็มิได้ถึงได้ก็แสนยากเย็นเมื่อชายหนุ่มได้เงินมาก็ได้นำไปลงทุนทำธุรกิจร่วมกันกับเพื่อนที่เคยร่ำเรียนด้วยกันมาทำธุรกิจกับเพื่อนกันแบบนี้ก็ดีนะเพราะสองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียวเวลามีปัญหาจะได้ปรึกษาช่วยเหลือกันแถมยังมีเหงาด้วยใช่เวลาทำงานจะได้ไม่น่าเบื่อจะได้สนุกเหมือนตอนที่ทำกิจกรรมร่วมกันในสมัยเรียนแต่เมื่อทำธุรกิจร่วมกันกับเพื่อนไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ปรากฏว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังไว้เพราะมีปัญหาหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้นอกเหนือจากที่คาดการไว้อยู่ทุกวี่วันแถมยังมีปัญหาความขัดแย้งกันกับเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนอยู่เป็นประจำข้าว่าเราน่าจะตั้งราคาให้ถูกกว่านี้ดีกว่านะเน้นกำไรน้อยแต่ขายปริมาณเยอะดีกว่าแต่ข้าว่าขายราคาเท่านี้แหละดีแล้วเพราะหากตั้งราคาถูกแม้ขายได้เยอะแต่เมื่อกำไรน้อยมันอาจจะมีครอบคลุมค่าใช้จ่ายคงที่เอาได้ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าเลยเราน่าจะทำการตลาดเพิ่มสักหน่อยนะข้าว่าเราลงทุนแจกใบปลิวเพื่อให้คนรู้จักเรามากขึ้นดีกว่านะโอ้ยเท่านี้ก็ขาดทุนจะแย่อยู่แล้วยังจะไปเพิ่มรายจ่ายให้ขาดทุนมากไปกว่าเดิมอีกอย่างนั้นหรือสุดท้ายแล้วธุรกิจของชายหนุ่มก็ไปต่อไม่ไหวและล้มไม่เป็นท่าทำให้ชายหนุ่มรู้สึกสิ้นหวังและท้อแท้ใจเป็นอย่างมากแยกย้ายกันดีกว่าปัญหามันเยอะเกินด้วยความสับสนในจิตใจชายหนุ่มจึงเดินเรื่อยเปื่อยไปตามถนนในเมืองอย่างไร้จุดหมายในใจก็คิดถึงแต่ความผิดพลาดที่ผ่านมาและมีคำถามที่คับข้องในจิตใจอยู่มากมายเหตุใดทุกอย่างจึงไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็นสักอย่างเลยเขาเดินไปจนเหนื่อยจึงได้นั่งพักที่มานั่งริมทางแห่งหนึ่งในใจของชายหนุ่มนั้นแสนสับสนและเคว้งคว้างไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรกับชีวิตต่อไปจากนี้ดีข้าจะทำอย่างไรต่อไปดีหนอทุนรอนที่ท่านพ่ออุตส่าห์ให้มาก็ใช้ไปจนหมดแล้วจะไปขอท่านอีกท่านก็คงมิให้หรือว่าเราจะไปกู้มาลงทุนต่อดีหรือว่าควรจะกลับบ้านไปฝึกปรือวรยุทธ์ให้ช่ำชองเสียก่อนแล้วค่อยคิดการใหญ่อย่างที่ท่านพ่อเคยบอกไว้ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเผอิญเขาได้เหลือบไปเห็นนักพรตผู้หนึ่งที่ดูเหมือนว่าชาวเมืองต่างให้ความนับถือกำลังให้คำชี้แนะชาวเมืองคนหนึ่งอยู่ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะปัญญายุทธของท่านสูงส่งสมคำร่ำลือเช่นนั้นก็ดีแล้วพลันชายหนุ่มก็นึกขึ้นได้ว่าหรือว่าท่านผู้นี้คือนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่ผู้คนกล่าวขานว่าเป็นผู้มีปัญญายุทธสูงส่งบางทีท่านอาจจะสามารถช่วยไขข้อคับข้องในจิตใจให้แก่เราได้เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงได้เดินเข้าไปหาเฉินกุ้ยเซียงในทันทีคารวะท่านนักพรตมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือข้ามีเรื่องอยากขอคำชี้แนะจากท่านชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวที่คับข้องในจิตใจของเขาให้เฉินกุ้ยเซียงฟังเหตุใดทั้งที่ข้าอุตส่าห์ร่ำเรียนมาหลายปีและมีความรู้อย่างแน่นปึกแต่เมื่อได้นำมาใช้จริงกลับไม่เห็นผลอย่างที่ควรจะเป็นเลยทั้งที่ข้าก็ทำทุกอย่างได้ดีครบถ้วนตามที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วยุทธจักรนั้นคือสมรภูมิแห่งการต่อสู้แม้เราจะเก่งกาจก็มิได้หมายความว่าเราจะต้องชนะอย่างแน่นอนเพราะคู่ต่อสู้ก็มีความรู้ความสามารถมิยิ่งหย่อนไปกว่ากันชัยชนะจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเก่งแต่อยู่ที่ว่าใครเก่งกว่าต่างหากเช่นนี้นี่เองแม้ทำทุกอย่างถูกต้องทำดีแล้วก็ใช่ว่าจะสำเร็จเสมอไป
ชายหนุ่มนิ่งไปสักครู่แล้วก็เอ่ยกับเฉินกุ้ยเซียงต่อไปว่าท่านนักรบข้ายังมีเรื่องคับข้องในจิตใจอยู่อีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องอันใดอีกอย่างนั้นหรือชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวระหว่างเขากับพ่อของเขาให้เฉินกุ้ยเซียงฟังเหตุใดท่านพ่อของข้าแต่ก่อนนั้นมิว่าข้าอยากได้อะไรเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ก็มิเคยขัดข้องแต่เดี๋ยวนี้ข้าเสนอความคิดอะไรก็มิเคยโอนอ่อนผ่อนตามข้าเลยท่านพ่อของเจ้าท่านคงวางตัวลำบากเพราะต้องแยกแยะระหว่างธุรกิจกับความสัมพันธ์มิให้ปะปนกันเรื่องนี้หากแยกกันมิขาดอาจทำให้สูญเสียทั้งสองอย่างเหตุใดเรื่องธุรกิจกับความสัมพันธ์จะปะปนกันมิได้มิใช่จะยิ่งดียิ่งทำให้ธุรกิจราบรื่นยิ่งขึ้นหรอกหรือนั่นเป็นเพราะธุรกิจกับความสัมพันธ์นั้นมีจุดหมายที่สวนทางกันสวนทางกันอย่างไรอย่างนั้นหรือธุรกิจนั้นยึดผลประโยชน์เป็นที่ตั้งแต่ความสัมพันธ์ยึดการได้อยู่ร่วมกันเป็นที่ตั้งธุรกิจยอมอยู่ร่วมกันเพื่อให้ได้ผลประโยชน์แต่ความสัมพันธ์ยอมเสียผลประโยชน์เพื่อให้ได้อยู่ร่วมกันจุดหมายสวนทางกันจึงยากที่จะรักษาสมดุลหย่อนมากก็เสียการตึงมากก็เสียความสัมพันธ์ดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาเมื่อชายหนุ่มได้ฟังเขาก็คิดได้ใช่จริงๆด้วยตอนเป็นเพื่อนกันคบกันโดยมิได้หวังผลประโยชน์แม้อีกฝ่ายจะทำผิดหรือมีข้อเสียก็ยอมกันไปเพื่อให้ได้อยู่ร่วมกันแต่พอทำธุรกิจเป็นการคบกันเพื่อหวังผลประโยชน์จึงไม่มีใครยอมกันเพราะหากอยู่ร่วมกันแล้วเสียผลประโยชน์ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ร่วมกันไปทำไมสุดท้ายก็ผิดข้องหมองใจกันเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งธุรกิจถูกต้องแล้วอีกอย่างหนึ่งการทำธุรกิจก็เหมือนการออกรบหากมีแม่ทัพ2 คนเวลามีความคิดเห็นขัดแย้งกันคนหนึ่งจะไปซ้ายอีกคนจะไปขวาจะตามใจใครดีเจ้าเองก็เคยประสบเหตุการณ์เช่นนี้มาแล้วมิใช่หรือเมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไปชายหนุ่มเมื่อได้ฟังคำชี้แนะจากเฉินกุ้ยเซียงก็รู้สึกได้ไขข้อคับข้องในจิตใจจนหมดสิ้นบัดนี้เขารู้แล้วว่าชีวิตของเขาควรจะดำเนินไปในเส้นทางใดข้ารู้แล้วแหละว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีข้าจะกลับไปฝึกปรือวรยุทธ์กับท่านพ่ออีกครั้งชายหนุ่มตัดสินใจเดินทางกลับบ้านและไปขอทำงานกับพ่อของเขาเหมือนอย่างที่เคยเป็นก่อนหน้าท่านพ่อข้าขอโทษด้วยที่ข้าดื้อรั้นมิยอมฟังที่ท่านอุตส่าห์ตักเตือนบัดนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าการทำธุรกิจนั้นมิใช่เรื่องง่ายและข้ายังต้องฝึกปรืออีกเยอะสิ่งที่เจ้าเป็นนั้นข้าเองก็เคยเป็นมาก่อนเรื่องแบบนี้ใครบอกสอนอย่างไรก็มิมีทางเชื่อต้องได้เจอกับตัวเองเท่านั้นต่อไปนี้ข้าจะหมั่นฝึกปรือและเรียนรู้จากท่านพ่อชายหนุ่มช่วยงานในธุรกิจของครอบครัวและค่อยๆเรียนรู้กลยุทธ์ในการทำธุรกิจเขาพบว่ายังมีหลายเรื่องซึ่งเขาเองก็ยังไม่เคยรู้มาก่อนท่านพ่อข้าเห็นว่าราคาสินค้าของเราหลายอย่างแพงกว่าของคู่แข่งที่เป็นเจ้าใหญ่แม้จะมีมากนักแต่ก็อาจจะทำให้สูญเสียโอกาสในการขายได้เราสู้ราคาพวกเจ้าใหญ่ๆมิไหวหรอกเจ้าใหญ่เขารับสินค้ามาได้ถูกกว่าเราเยอะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นเพราะเจ้าใหญ่ๆเขาซื้อคราวละมากจึงมีอำนาจต่อรองสามารถกดราคาจากผู้ผลิตให้ต่ำมากๆได้อย่างนั้นเราก็สู้เขามิได้สิครับเข้าตำราปลาใหญ่กินปลาเล็กมิเสมอไปหรอกปลาใหญ่ย่อมมิอาจว่ายน้ำตื้นหากรู้จักเสาะหาช่องทางปลาเล็กก็ยังหากินได้เสมอแม้เราจะสู้เรื่องราคามิได้แต่ก็มีบางอย่างที่เจ้าใหญ่สู้เรามิได้อย่างไรอย่างนั้นหรือครับเพราะเรามีกฎราคาจึงซื้อผลผลิตจากแหล่งผลิตที่ไหนก็ได้เราจึงมีสินค้าหลากหลายกว่าลูกค้ามาแล้วได้ครบได้เลือกนี่คือพื้นที่ที่เราเป็นต่อแม้เราจะมิได้ดีที่สุดแต่ดีในจุดที่คู่แข่งเพลียงพล้ำก็เพียงพอแล้ววันนี้ข้าได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นอีกแล้ว
หลายวันต่อมาชายหนุ่มก็ได้เสนอกับพ่อของเขาว่า ท่านพ่อครับข้ารู้วิธีที่จะทำให้ต้นทุนสินค้าของเราถูกลงได้แล้วล่ะครับเจ้าสามารถต่อรองให้ผู้ผลิตขายสินค้าให้เราในราคาที่ถูกลงได้อย่างนั้นหรือเปล่าหรอกครับแม้ว่าเราจะทำให้ราคาสินค้าถูกลงมิได้แต่หากเรารู้จักวางแผนการจัดซื้อให้ดีก็เท่ากับทำให้ต้นทุนสินค้าถูกลงได้เช่นกันอย่างไรอย่างนั้นหรือที่ผ่านมาข้าพบว่าเรามักสั่งสินค้าแบบสเปะสปะสั่งมาไม่เพียงพอต่อการขายบางเดือนสั่งเป็น10รอบทำให้สิ้นเปลืองต้นทุนในการขนส่งเป็นอย่างมากบางอย่างก็สั่งมาเยอะเกินทำให้เป็นภาระในการจัดเก็บและบางทีเก็บไว้นานก็เสียหายข้าจึงได้จัดทำแผนในการจัดซื้อสินค้าว่าแต่ละเดือนควรสั่งซื้อสินค้าตัวไหนจำนวนเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมที่สุดหากทำได้ตามนี้ก็จะช่วยเราประหยัดต้นทุนได้ถึง1 ใน 10เลยทีเดียวจริงๆด้วยเป็นสิ่งที่ข้ามองข้ามไปจริงๆเช่นนั้นก็ดำเนินการตามนั้นได้เลยและแล้วหลังจากที่ชายหนุ่มช่วยงานธุรกิจของครอบครัวอยู่หลายปีวันหนึ่งเขาก็ได้ลองเสนอโครงการใหญ่ที่เขาคิดไว้ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เคยกล้าเสนอกับพ่อของเขาเลยสักทีท่านพ่อข้าคิดมานานแล้วว่าเราน่าจะขยายสาขาไปที่เมืองอื่นดูบ้างเพราะเมืองที่เราอยู่นี่มันค่อนข้างจะอิ่มตัวแล้วอย่างไรก็คงมิสามารถทำให้ยอดขายเติบโตมากกว่านี้ได้มากนักขยายสาขาไปยังเมืองใหม่ก็เท่ากับเริ่มจากศูนย์เลยนะต้องลงทุนใหม่ทั้งหมดฐานลูกค้าก็ยังมิมีต้องสร้างฐานลูกค้าใหม่แถมยังต้องแข่งขันกับเจ้าเก่าในพื้นที่ที่เป็นที่รู้จักอยู่ก่อนแล้วมิใช่เรื่องง่ายๆเลยงานนี้ต้องใช้เงินลงทุนสูงและต้องมีฝีมือจริงๆเท่านั้นมิเช่นนั้นมีหวังได้ม้วนเสือกลับมาง่ายๆข้าขอโทษท่านพ่อด้วยที่เสนอแต่โครงการที่ใหญ่เกินตัวอีกแล้วข้าจะกลับไปคิดอ่านใหม่ให้รอบคอบรัดกุมกว่านี้แต่ข้าเชื่อมั่นว่าเจ้าจะสามารถทำได้ท่านเชื่อว่าข้าจะทำได้อย่างนั้นหรือเมื่อก่อนข้าอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเจ้าสักเท่าไหร่เพราะเจ้ายังไม่เคยมีผลงานอะไรเลยแต่ที่ผ่านมาเจ้ามีผลงานหลายอย่างที่ทำได้สำเร็จแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆแต่นั่นก็ทำให้เชื่อได้ว่าเมื่อได้ทำในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นเจ้าก็น่าจะทำให้สำเร็จได้เช่นกันขอบคุณท่านพ่อที่ให้โอกาสข้าและแล้วในที่สุดชายหนุ่มก็ได้ดำเนินการขยายสาขาธุรกิจของเขาไปเปิดตลาดยังต่างเมืองอย่างที่เขาวางแผนไว้ปัญญายุทธจากเรื่องนี้การทำธุรกิจกับคนในครอบครัวหรือคนรู้จักนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะต้องรักษาสมดุลระหว่างความถูกต้องและความถูกใจหากคิดจะทำควรตกลงกันแต่แรกให้ดีว่าบทบาทของแต่ละฝ่ายจะเป็นอย่างไรและเมื่อยามมีข้อขัดแย้งจะตัดสินกันอย่างไรธุรกิจนั้นคือสมรภูมิแห่งการต่อสู้จึงไม่มีสูตรตายตัวว่าทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จเพราะแม้เราจะทำได้ดีแล้วแต่หากคู่แข่งทำได้ดีกว่าเราก็อาจพ่ายแพ้ได้ดังนั้นทักษะในการแก้ปัญหาตามสถานการณ์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตามYouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธณ วันก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินทางเพื่อไปค้าขายยังเมืองใหม่ไปอยู่ต่างเมืองแม่ของเจ้าเป็นห่วงจึงว่าจะขอไปอยู่เป็นเพื่อนเจ้าสักระยะดีเลยครับข้าจะได้มีของกินอร่อยๆกินเหมือนอยู่บ้านเจ้านี่ห่วงแต่เรื่องกินตลอดเลยนะและจะได้ไม่คิดถึงท่านแม่ด้วยเมื่อถึงวันเดินทางคุณชายครับเราเตรียมรถม้าพร้อมแล้วครับข้าไปแล้วนะครับท่านพ่อรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยพวกเจ้าก็เช่นกันเมื่อเดินทางไปถึงเมืองใหม่ท่านแม่ข้าจะไปติดป้ายรับสมัครคนงานนะครับช่วงนี้รับสมัครแต่คนงานชายไปก่อนนะจะได้มีเรี่ยวแรงทำงานหนักๆได้ครับท่านแม่
แต่แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาเพื่อขอสมัครงานเจ้าเข้ามาทำไมหรือข้าน้อยมาขอสมัครงานนี่อ่านป้ายมีออกหรืออย่างไรว่าเขารับสมัครแต่คนงานชายที่นี่มีแต่งานหนักๆให้ทำผู้หญิงทำไม่ได้หรอกนายหญิงโปรดรับข้าเอาไว้เถิดข้าน้อยหมดสิ้นหนทางไปแล้วงานอะไรข้าน้อยก็ทำได้ทั้งนั้นเอ๊ะเหตุใดพูดไม่รู้เรื่องปัญญาหยุดชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง